I am at Pak Bara Satun. Today we're not gonna focus on the tourist attraction like Kalipe Island, but we're gonna focus on one of the top traditional food in here. We call like Tayhab food. I'll leave this cities. อ๋อโหยผมควงเก่งเขาดูข้อมือดิมั้ง Let's go. Hey babe, Sunday evening and I am at Pak Bara Satun, just close to the port to one of the top tourist attraction, which is เกาะลิเปะใช่ไหม เกาะลิเปะ Island. But today we're not gonna focus on the tourist attraction like เกาะลิเปะ Island, but we're gonna focus on one of the top traditional food in here. We call like ตาบวมใช่ไหม Oh, Tayhab food. And this is my guy because I was spend like my life 2 years in Malaysia and we spend like the time together. Okay, we're gonna film inside. They're gonna cook this food tomorrow actually, but we just do something special. Like I just asked her, can we just do now because tomorrow I have to move to another city. I'll leave this city, so I don't have much time for it. And yeah, let's go. เป็นไกด์ได้ไหมได้ Let's go. โอ้ทำไมคนที่นี่เขาทำกับข้าวต้องแต่งตัวอย่างนี้เลยครับบังต้องสวยตลอดโอ้โหต้องสวยตลอดเวลาเลยค่ะโอ้โหดูความชำนาญนะฮะเขาจะมีทั้ง3 เตาแฟนผมดูว่าคนที่นี่ทำยังไงเขาคงหัวเราะมากมาดูกันค่ะว่าทำกองเชียร์ได้ไหมน้องชินได้ครับผมพี่สาวปกติจะใส่กางเกงยิกงัวยิกฮะไล่วัวยิกวัวเขาเนี่ยยิกวัวพัดลมเนี่ยคือไม่เกี่ยวกับอาหารใช่ไหมคือแค่คนร้อนใช่คนร้อนไม่เกี่ยวกันเลยผมนึกว่าเคล็ดลับแบบให้มันอะไรอย่างนี้รู้จักขนมมัมบะไหมไม่ครับอ๋อพอดีว่ามันเป็นของปากบาราเลยไม่อันนี้ขนมนี้จะไม่มีใครค่อยรู้จักขนมมัมบะใช่มัมบะand the real legendary cooker she's making itอันนี้ทำมาจากอะไรบ้างเนี่ยผ้าเสร็จขอดูด้วยนะครับกระดาษไม่ใช่เหรอเนี่ยผมเห็นกระดาษทางนอกอ๋อด้านในเป็นผ้าทำมานานกี่ปีแล้วครับประมาณ20 ปีโอ้20ส่งต่อรุ่นสู่รุ่นสูตรคิดเองเลยใช่ไหมครับสูตรงั่งดั้งเดิมมาแล้วน้ำมันเนี่ยเราจะอยู่ในผ้าอยู่แล้วใช่ไหมบ้างอ๋อแล้วมันก็ค่อยๆออกมาออกแบบมาให้ใช้งานได้สะดวกสมมติว่าดึงแป้งออกก็เอาน้ำมันคลุกเลยชิมลองทำดู1 ช้อนใช่ไหมครับอ๋อโหยฝีมือไม่ธรรมดาโอ้เราก็เท่ากับข้าวที่บ้านน่ะผมควงเก่งเขาดูข้อมือดิมั้งก็เนี่ยอร่อยกว่าเพื่อนเราต้องเอาด้านที่มันแบบเนี้ยแววนี่นะเอาไว้ด้านไหนเพราะว่าเราต้องการโชว์ลายของแป้งแต่จริงๆรสชาติเข้าปากก็เหมือนกันใช่แค่ความสวยแล้วก็เราก็เอาไส้ตามที่เราต้องการเป็นทรงยาวๆเลยม้วนข้างครับแล้วก็เนี่ยพับขึ้นแล้วก็คลี่จนหมดปกติมันจะมีสีเขียวแล้วก็สีม่วงแต่สีม่วงช่วงนี้ไม่ได้ทำเพราะเป็นช่วงโลจะทำช่วงไฮจะทำส่งตามรีสอร์ทแบบลองดู I'm gonna finish in a bite มันจะมีไส้2 สีนะอันนี้เป็นน้ำตาลแดงกับน้ำตาลมะพร้าวคือจะคั่วไส้ไม่ได้ใช้เตาแก๊สจะใช้ไม้ฟืน My second bite
Bro, the taste is kind of dessert. It's really sweet. It's not the main food, alright? This one for this one. Anyway, and she said she not like cooking this stuff by gas. This really unique method, generation to generation. And wow. And she is third generation, I guess. พี่รุ่นที่3ใช่หรือเปล่าครับในการทำอาหารใช่รุ่นที่3ให้รู้สึกว่าสาวปากบาราพอเวลาเขาห่อเขาไม่ได้นั่งแบบนี้นะ ใช่ไหมเขานั่งแบบไหนเขานั่งแบบอื่นไม่ใช่เหรอครับเดี๋ยวช่วยโชว์หน่อยได้ไหมครับคือปกติมันจะใส่กางเกงไงแล้วก็มันจะต้องนั่งโยกขามาข้างอะไรประมาณนั้นใช่ท่าแก้เมื่อยอันนี้ทำมาจากอะไรครับทำมาจากมะพร้าวทึนทึกคือจะไม่แก่ไม่แก่ไม่ก็เหมือนกับคล้ายๆบูงาบูดะเขาก็บอกว่าเป็นว่ามันจะหอมแต่อันนู้นเขาจะคั่วแบบกรอบไปเลยแต่อันนี้มันจะกินแบบOh wow and for the bread I'm gonna try just only bread alright it's little grazy oily because she add some oil in here it tastes less but goy really goy wow but it's really nice goy really goy ที่จริงขนมปังอย่างเดียวก็อร่อยมากเลยครับใช่เพราะว่ามันกลิ่นหอมของไข่ด้วย powder and egg ไข่และแป้งใช่ไหมครับ tasteless but little salty I could smell and feel a little saltiness in here พี่จะทำอะไรครับเนี่ยขนมบำบัดใช่มันต้องมีไส้คือเราต้องปั้นไส้มันเป็นแบบนี้ก่อนปั้นเป็นวงกลมใช่ไอ้นี่ถั่วอะไรครับถั่วเขียวทำไมมันเป็นสีดำเหรอครับถั่วต้องคั่วหอมน้ำมาบุก She gonna make second menu and this like green bean but they just fried it and blended itอันนี้สมมติถ้าคนที่ดูคลิปแล้วอยากจะซื้อก็ขายเหมือนกันใช่ไหมครับอุ้ยหอมมากตอนนี้กลิ่นเหมือนกับโมจิญี่ปุ่น Oh my god this smoky aroma I ate one like Japanese mochi and they say the taste and the look they're looking like literally pretty same and they say I used to eat them and now I'm trying to eat this and I'm gonna compare how it's going anyway the smell is incredibly good this aroma Oh my god เดี๋ยวท่าบีบคนปากบารายังไงครับสมมติเป็นกล้องก็เลยเราดูบ้างท่าบีบคนปากบาราดูได้ไหม There's a second menu Pak Bara Mochi okay I used to eat at Japan Nara Japan and I'm gonna oh wow เหมือนเลยประมาณนี้แหละบ้างใส่ด้วยถ้าแบบเร็วจริงๆเลยยังไงครับอยากดูแบบเร็วจริงๆเลยเดี๋ยวเราต้องรอให้มันลอยขึ้นนะคะเพื่อว่าขนมของเราสุกดีนะคะภาษาใต้นี่ยังไงครับถ้าขอแบบประโยคตะกี้แต่ภาษาใต้ถ้าว่าให้นุ่มสุกดีก็ถ้าให้มันลอยขึ้นเพื่อว่านุ่มเรากินได้แล้วไงอะไรประมาณนั้นเราจะเลือกอันที่ลอยขึ้นก่อนนะคะเพราะว่ามันจะเป็นเทคนิคว่ามันสุกแล้วก็สะดิดน้ำตอนนี้ผมรู้แล้วว่าอะไรที่แตกต่างจากญี่ปุ่นรู้สึกผมไม่เคยเห็นเขาต้มคนเป็นโรคคือกินได้ทุกคนอ่ะเพราะว่าบางคนเหมือนเกิดลูกนั่นคือมันต้องเลือกอาหารนะแต่ว่าขนมเนี้ยเพราะมันทำมาจากถั่วใช่ไอของแบบนี้คือเขาจะกินได้แป้งก็ผมเห็นดูเมื่อกี้เราทำแป๊บเดียวนะครับบางแป้งถ้าเราจะทำขนมปังอบเนี่ยนวดครึ่งชั่วโมงอ่ะถ้ากับมือโอ้โหเอาไม่บิสมิลลาห์เดี๋ยวมีดราม่าเดี๋ยวคอมเมนต์ดราม่าไม่มีบิสมิลลาห์โหแป้งอะครับจะเหมือนกับญี่ปุ่นแต่ว่าญี่ปุ่นจะนุ่มกว่านี้นิดนึงเขาอาจจะทำยากแต่อันเนี้ยเหมือนเลยคล้ายๆเลยครับ
แต่ผมมองว่ามันเทียบไม่ได้หรอกครับมันคนละแบบไอ้นี่มันเสน่ห์ของปากบาราถ้าลองคนญี่ปุ่นมากินนี่มันก็ว้าววันนี้ในสตูลก็ไม่มีนะมันจะมีที่นี่หรอที่ปากบารามันนุ่มมากเนี่ยดูมันจะนุ่มในสไตล์ของแก้มสาวWow bro really melt and gooey Wow a little sweetness inside but gooey outside and I feel like the bean you know like a bean powder because they fried and they blended but it's good really good Wow Again, seriously, all the food I tasted today, I swear to God, is really nice and that's special to me. I never tried this thing before. Even I used to have a real mochi in Japan. This one is mochi as well, but literally different. Even especially this menu, I never tried this before. And for what I love for myself, alright, is this powder braid. I don't know what they call it. เขาเรียกว่าแผ่นแป้ง Pan bang, like powder slice or something. She's actually selling in the morning, the real special time. And look at her clothes, the way she wearing it because of us, because of video. And again, thank you so much for like massive thanks to everyone. Tomorrow I'm gonna leave this city, and I guarantee you, if you got here, Pak Bara, it's just close to the port to Kalipe Island, so you can get here and just like for try this menu, I guess. And if you want it, just type on this Facebook. But then it's Thai. Maybe you can ask your buddy or you can ask your guide to write Thai for you. This is the page, alright? And number, and you can speak English. And you can order it by English, Chinese, or whatever you want. Anyway, again, massive thanks to him. He's the one who bringing me here because they are together, they're cousin. And I met him at Malaysia before. He is a good brother. And even my channel, not just logo, but the name, everything from him. And thank you so much. It's sunset time and I have to have a dinner. Like I'm gonna have a dinner and then just go sleep. Tomorrow morning I have to leave to the trunk. And I'll see you next time. Bye. Thank you so much. โอ้โหมันขับมอเตอร์ไซค์โอ้โหสุดยอดมากเลย